สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะแนนจะมาพาทำเมนูที่เห็นได้ตามตลาดทั่วไปนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่ดูเหมือนจะทำยากแต่จริงๆง่ายมากๆนั่นก็คือเมนูทอดมันปลาทูนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้ววิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูทอดมันปลาทูนะคะก็จะมีเนื้อปลาทูค่ะซึ่งขูดออกมาแล้วนะคะแล้วก็เป็นพริกแกงค่ะถั่วฝักยาวหั่นท่อนค่ะไข่ไก่ค่ะน้ำเกลือเย็นจัดค่ะใบมะกรูดซอยน้ำตาลน้ำปลาค่ะส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูทอดมันปลาทูกันเลยนะคะเริ่มจากการโขลกเนื้อปลานะคะใส่เนื้อปลาทูที่เราขูดเอาไว้ลงไปในโขลกเลยใส่หมดเลยแล้วกันก็เริ่มโขลกเลยค่ะระหว่างที่เราตำโขลกเนื้อปลาเนี่ยนะคะเราก็จะใส่น้ำเกลือที่แช่เย็นจัดเอาไว้ลงไปด้วยนะคะเพื่อช่วยให้เนื้อปลาเนี่ยค่ะมันเหนียวมากขึ้นแล้วก็โขลกไปเรื่อยๆเลยค่ะตอนนี้นะคะเนื้อปลาที่เราโขลกนะคะก็เริ่มเหนียวแล้วนะคะเราจะใส่พริกแกงลงไปค่ะแล้วก็จะเริ่มโขลกต่อนะคะให้เนื้อปลากับพริกแกงเข้ากันค่ะตอนนี้นะคะเนื้อปลากับพริกแกงนะคะก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะสีอาจจะไม่ได้จัดมากนะคะเพราะว่าตัวเนื้อปลาทูค่ะสีมันจะเข้มค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะต่อมานะคะเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะก็ค่อยๆโขลกให้เข้ากันค่ะตอนนี้นะคะก็เริ่มเข้ากันแล้วนะคะเราจะมาปรุงรสกันค่ะใส่น้ำปลาลงไปค่ะน้ำตาลทรายก็โขลกให้เข้ากันแล้วเราก็จะตามด้วยถั่วฝักยาวนะคะคลุกลงไปค่ะให้มันเข้ากันแล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยค่ะตอนนี้นะคะส่วนผสมก็เริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราคลุกกันอีกสักพักหนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปลงทอดกันค่ะเราจะมาเริ่มขั้นตอนการทอดมันกันนะคะเริ่มจากเอามือจุ่มน้ำนะคะมันจะได้ไม่ติดมือแล้วก็ปั้นเป็นก้อนค่ะแล้วก็บีบให้มันแบนๆนิดนึงน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะเดี๋ยวนั้นจะทอดไปเรื่อยๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะ
ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูทอดมันปลาทูนะคะเมนูที่ดูเหมือนจะยากแต่จริงๆแล้วไม่ยากอย่างที่คิดเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามดูนะคะสามารถไปติดตามชมสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่ foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ